กระสอบทรายแห่งความยึดมั่นและน้ำหนักที่มองไม่เห็นมาขยับเข้ามาฟังยายนะลูกหลานลองหลับตาลงสักนิดแล้วนึกภาพตามยายนะนึกภาพว่าตั้งแต่วันที่เจ้าเกิดมาเจ้าได้รับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาใบหนึ่งทุกครั้งที่เจ้าเสียใจเจ้าหยิบหินหนึ่งก้อนใส่ลงไปทุกครั้งที่เจ้าโกรธเจ้าก็ใส่ลงไปอีกก้อนแม้แต่ตอนที่เจ้าประสบความสำเร็จแล้วกลัวว่ามันจะหายไปเจ้าก็หยิบหินแห่งความกังวลใส่ลงไปจนเต็มกระเป๋าตอนนี้เจ้าลองยกกระเป๋าใบนั้นขึ้นมาสิมันหนักจนก้าวขาไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะนี่แหละลูกคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกันเราใช้ชีวิตเพื่อสะสมแต่เรากลับลืมวิธีสลัดทิ้งโบราณท่านว่าไว้ลึกซึ้งนักแบกหินไปกราบพระก็ไม่ได้บุญเท่าสลัดหินทิ้งแล้วนั่งลงกราบด้วยใจที่เบาชีวิตที่เหลือของเจ้านะลูกมันไม่ใช่การหามาเพิ่มให้เต็มแต่เป็นเรื่องของการดูว่าอะไรที่มันเกินจนทำให้เราเสียสมดุลย่าเห็นคนสมัยนี้แข่งขันกันเหลือเกินอยากได้บ้านหลังใหญ่อยากได้รถคันหรูอยากได้ตำแหน่งที่ใครๆก็ต้องกราบไหว้ยายไม่ได้บอกว่าความทะเยอทะยานมันผิดนะลูกแต่มันผิดตรงที่เจ้าเอาคุณค่าของชีวิตไปผูกไว้กับสิ่งของพวกนั้นจนกลายเป็นทาสของมันเจ้าลองดูยายสิยายมีบ้านไม้เก่าๆหลังนี้มีชานบ้านไว้นั่งรับลมมีพวกเจ้ามานั่งฟังยายเล่าเรื่องยายก็รู้สึกว่ายายรวยกว่ามหาเศรษฐีที่นอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องหุ้นตกเสียอีกความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละคือกระสอบทรายใบแรกที่เจ้าต้องแกะออกลูกรู้ไหมว่าความลับของการจากโลกนี้ไปอย่างสงบคือการที่เจ้าไม่มีอะไรจะเสียในวันที่เจ้าต้องลาจากใจของเจ้าจะดิ้นรนเหมือนปลาขาดน้ำมันจะร้อนรุ่มและเต็มไปด้วยความทรมานแต่ถ้าเจ้าฝึกมองว่าสิ่งเหล่านี้คือของยืมใช้วันหนึ่งเจ้าของเขาก็มาทวงคืนเจ้าแค่ส่งคืนด้วยรอยยิ้มและขอบคุณที่ให้ยืมใช้มานานหลายปีเพียงเท่านี้ใจเจ้าก็เบาขึ้นเกินครึ่งแล้วกุลโสบายที่ยายอยากให้เจ้าลองทำดูนะวันนี้กลับไปบ้านลองดูของที่เจ้าไม่ได้ใช้มาเป็นปีๆดูสิของพวกนั้นแหละคือพลังงานที่อุดตันลองแบ่งปันให้คนอื่นดูบ้างเริ่มจากการสลัดของนอกกายแล้วเจ้าจะค่อยๆเห็นทางในการสลัดของในใจออกไปได้เองแต่ลูกเอ๋ยกระสอบทรายที่หนักที่สุดที่คนเราแบกไว้มักไม่ใช่สิ่งของแต่มันคือความคาดหวังจากสายตาคนรอบข้างเราพยายามจะเป็นลูกที่ดีพ่อแม่ที่เก่งหัวหน้าที่มีบารมีจนเราลืมเป็นมนุษย์ที่มีความสุขแบบธรรมดาซึ่งเรื่องความหนักของสายตาคนอื่นนี่แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่ามันทำให้ชีวิตเราเสียสูญไปได้อย่างไรหน้ากากที่สวมจนถอดไม่ออกกับการแบกสายตาของคนทั้งโลกเคยรู้สึกไหมว่าบางวันเจ้าไม่อยากจะยิ้มเลยแต่อยู่ต่อหน้าคนอื่นเจ้าต้องฉีกยิ้มจนเมื่อยหน้าหรือบางครั้งเจ้าอยากจะทำในสิ่งที่ใจรักแต่ก็ต้องพับเก็บไว้เพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าแปลกกลัวคนอื่นจะมองว่าล้มเหลวยายอยากจะบอกเจ้าเหลือเกินว่าโลกทั้งใบไม่มีใครสนใจเรามากเท่าที่เราคิดหรอกลูกทุกคนต่างก็มีกระสอบทรายของตัวเองให้แบกเขามองเราเพียงชั่ววูบแล้วเขาก็กลับไปกังวลเรื่องของเขาต่อแต่เรากลับเอาคำพูดไม่กี่คำหรือสายตาไม่กี่คู่ของเขามาเป็นกรงขังตัวเองไว้ตลอดชีวิตคนโบราณท่านสอนยายมาว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนชีวิตเราก็เหมือนบ้านถ้าเรามัวแต่สร้างบ้านตามคำแนะนำของเพื่อนบ้านคนนั้นคนนี้สุดท้ายเราอาจจะได้บ้านที่สวยในสายตาคนอื่นแต่นอนแล้วอึดอัดจนหายใจไม่ออกเจ้าอยากให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าเป็นแบบนั้นหรือลูกการแบกหน้ากากไว้ตลอดเวลามันเหนื่อยนะลูกนะยิ่งเข้าใกล้ช่วงท้ายของชีวิตหน้ากากพวกนี้มันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเริ่มจะไม่เข้ากับสังขารที่ร่วงโรยไป
ยายเคยเห็นคนใหญ่คนโตหลายคนที่พอเกษียณไปแล้วซึมเศร้าเพราะเขาแบกหัวโขนไว้จนนึกว่ามันคือหัวจริงๆของเขาพอถอดออกแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครถ้าเจ้าอยากจากโลกนี้ไปอย่างเบาสบายเจ้าต้องเริ่มฝึกเป็นคนธรรมดาให้เป็นลูกเอ๋ยคนธรรมดาที่เจ็บได้ร้องไห้เป็นล้มเหลวได้และไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลายายบอกเลยว่าวันที่ยายยอมรับว่ายายเป็นเพียงหญิงแก่คนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยในโลกกว้างใบนี้วันนั้นยายกลับรู้สึกมีอำนาจและมีอิสระที่สุดในชีวิตเลยล่ะลูกความลับของการมีชีวิตที่สงบคือการกล้าที่จะทำให้คนอื่นผิดหวังบ้างเพื่อรักษาความหวังของตัวเองเอาไว้เมื่อเจ้าเลิกแบกสายตาคนอื่นเจ้าจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้นและนั่นคือเข็มทิศที่จะพาเจ้าไปสู่ความสงบที่แท้จริงแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกนอกจากเรื่องคนอื่นแล้วมันยังมีหนี้อีกชนิดหนึ่งที่คนเรามักจะแบกข้ามภพข้ามชาติไปโดยไม่รู้ตัวมันไม่ใช่หนี้เงินหนี้ทองแต่มันคือหนี้แห่งความขุ่นมัวเรื่องราวในอดีตที่เจ้ายังไม่ยอมให้อภัยตัวเองและคนอื่นสิ่งนี้แหละที่จะเป็นโซ่ล่ามขาเจ้าไว้ในวันที่ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงซึ่งยายจะเล่าให้ฟังในตอนหน้าว่าการให้อภัยนั้นคือการเปิดคุกให้ตัวเองออกไปได้อย่างไรโซ่ตรวนแห่งอดีตและการปลดปล่อยรอยร้าวในใจโบราณท่านเปรียบความโกรธแค้นและความรู้สึกผิดเหมือนสนิมที่กัดกินเหล็กลูกเหล็กมันไม่ได้พังเพราะแรงกระแทกจากภายนอกหรอกลูกแต่มันพังเพราะสนิมที่เกิดจากเนื้อในของมันเองใจคนเราก็เหมือนกันการที่เจ้าเก็บความพยาบาทไว้เก็บคำด่าของคนอื่นมาพิจารณาวนไปวนมามันก็เหมือนเจ้าหยิบถ่านร้อนๆมาถือไว้ในมือแล้วหวังจะให้คนอื่นเขาโดนลวกมือใครที่พองก่อนละลูกก็มือเจ้านั่นแหละชีวิตที่เหลือของเจ้าที่บอกว่าอยากจะเบาสบายเนี่ยมันเริ่มต้นง่ายๆด้วยการให้อภัยลูกหลานหลายคนพอได้ยินคำนี้ก็มักจะสายหน้าบอกว่ายายจ๋าเขาทำกับหนูเจ็บขนาดนี้จะให้ยกโทษให้ง่ายๆได้ยังไงฟังยายนะลูกการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกและไม่ได้หมายความว่าเจ้าต้องกลับไปเป็นมิตรกับเขาเหมือนเดิมแต่มันหมายถึงการที่เจ้าอนุญาตให้ตัวเองเลิกเจ็บต่างหากละลูกเจ้าลองนึกภาพนะเหมือนเจ้าถูกผูกโซ่ไว้กับคนคนหนึ่งที่เจ้าเกลียดที่สุดไปไหนก็ต้องลากเขาไปด้วยกินข้าวนอนหลับก็มีเขาอยู่ในวงโคจรชีวิตเจ้าจะมีอิสระได้ยังไงการให้อภัยคือการตัดโซ่ทิ้งเสียเขาจะไปทางไหนก็เรื่องของเขาส่วนเจ้าจะได้เดินไปตามทางของเจ้าได้อย่างตัวเบาหวิวยายเคยมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งนะลูกแกแค้นใจน้องสะใภ้เรื่องมรดกที่ดินมากแค้นมา30 ปีจนแก่เฒ่าปากก็บ่นเรื่องนี้ทุกวันหน้าตาแกดำคร่ำเครียดจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้จนวันที่แกกำลังจะจากโลกนี้ไปแกยังนอนตาไม่หลับเลยลูกเอ๋ยใจแกมันวุ่นวายดิ้นรนทุรนทุรายเพราะไฟแค้นมันเผาผลาญยายไปนั่งข้างเตียงแกแล้วบอกว่าพี่เอ๋ยที่ดินน่ะเขาเอาไปได้แค่ในโลกนี้แต่พี่กำลังจะเอาไฟนรกติดตัวไปในภพหน้าด้วยนะวางเสียเถิดพอแกยอมปล่อยวางลมหายใจสุดท้ายถึงได้สงบลงได้นี่แหละลูกคือตัวอย่างของการแบกจนวินาทีสุดท้ายที่มันแสนทรมานอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือการให้อภัยตัวเองบางคนแบกความรู้สึกผิดที่เคยทำพลาดในอดีตแบกคำว่ารู้อย่างนี้ไว้จนไหลสุดลูกเอ๋ยอดีตมันคือโรงเรียนไม่ใช่คุกที่เอาไว้ขังตัวเองสิ่งที่ผ่านไปแล้วคือบทเรียนที่ทำให้เจ้าเติบโตมาเป็นเจ้าในวันนี้ถ้าเจ้ามัวแต่เคี่ยนตีตัวเองในเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เจ้าจะเอาแรงที่ไหนไปสร้างความสุขในเวลาที่เหลือล่ะลูกวิชาชีวิตที่ยายอยากให้เจ้าฝึกคือการมองด้วยตาที่3คือตามองเห็นหูได้ยินแต่ใจไม่รับเข้ามาเก็บไว้เหมือนขยะฝึกมองทุกอย่างให้เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะนินทามันก็คือลมที่พัดผ่านหูมาแล้วก็ผ่านไป
ไม่เห็นต้องเอามาตั้งเป็นศาลในใจเลยเมื่อเจ้าเริ่มตัดซั่วตรวนเหล่านี้ออกทีละเส้นเจ้าจะรู้สึกเลยว่าลมหายใจของเจ้ามันลึกขึ้นกลิ่นอาหารมันหอมขึ้นและรอยยิ้มของคนรอบข้างมันดูจริงใจขึ้นเพราะแผ่นกรองแสงที่มันมืดมัวในใจเจ้าถูกถอดออกไปแล้วลูกเอ๋ยชีวิตที่สงบสุขไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่มีปัญหานะแต่มันคือชีวิตที่ปัญหาทำอะไรใจเราไม่ได้ต่างหากล่ะแต่ลูกรู้ไหมพอเราเริ่มเคลียร์เรื่องในอดีตได้แล้วสิ่งหนึ่งที่จะโผล่หน้ามาทักทายเราทันทีคือความกลัวในอนาคตโดยเฉพาะความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์คือความกลัวต่อความตายและความไม่รู้ซึ่งเรื่องนี้แหละที่จะเป็นด่านสำคัญที่จะวัดว่าเจ้าจะจากโลกนี้ไปได้อย่างสง่างามหรือไม่ยายจะขยี้เรื่องการเผชิญหน้ากับมัจจุราชเพื่อนรักให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมเราถึงต้องฝึกตายก่อนจะตายจริงเผชิญหน้ามัจจุราชเพื่อนรักและศิลปะแห่งการเตรียมตัวจากไปโบราณท่านสอนเรื่องมรณสติไม่ใช่เพื่อให้เราเศร้าหรือหดหู่นะลูกแต่ท่านสอนเพื่อให้เราตื่นคนที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอคือคนที่ใช้ชีวิตได้คุ้มค่าที่สุดเพราะเขาจะรู้ว่าเวลาของเขามันจำกัดเขาจะเลิกเสียเวลากับเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเลิกทะเลาะกับคนข้างบ้านเรื่องรั้วเลิกกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเขาเพราะเขารู้ว่าอีกไม่นานข้าก็ต้องไปแล้วจะเอาเรื่องพวกนี้มาทำลายความสุขทำไมล่ะลูกเคยเห็นใบไม้ร่วงไหมลูกมันเขียวชอุ่มอยู่บนต้นพอถึงเวลามันก็กลายเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็หลุดร่วงลงสู่ดินเพื่อเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้รุ่นต่อไปเติบโตมันเป็นวงจรที่งดงามและเรียบง่ายที่สุดตัวเราก็เหมือนกันเรามาอาศัยโลกใบนี้อยู่ชั่วคราวร่างกายที่เจ้าหวงแหนนักหนาเนี่ยมันก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ธรรมชาติเขายืมมาประกอบกันเป็นตัวเจ้าวันหนึ่งเขาก็แค่มาขอคืนเจ้าจะไปโกรธไปเคืองธรรมชาติเขาได้ยังไงกันวิชาเตรียมตัวตายเนี่ยนะลูกยายอยากให้เจ้าเริ่มจากการจัดบ้านใจให้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าพร้อมส่งมอบลองถามตัวเองดูว่าถ้าพรุ่งนี้เจ้าไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเจ้ายังมีอะไรค้างคาใจไหมยังมีคำพูดที่อยากบอกใครแล้วไม่ได้บอกไหมยังมีหนี้สินทางใจที่ยังไม่ได้ชำระไหมถ้ามีจงรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้อย่ารอให้ถึงวินาทีที่ลมหายใจรวยรินแล้วค่อยมานึกเสียดายยายมีเคล็ดลับนะลูกให้ลองหัดตายก่อนตายในทุกคืนก่อนนอนให้เจ้ากราบหมอนแล้วนึกว่าคืนนี้คือวันสุดท้ายของข้าพเจ้าสิ่งใดที่เป็นความโกรธข้าพเจ้าอโหสิสิ่งใดที่เป็นความสุขข้าพเจ้าขอบคุณแล้วหลับไปในความว่างเปล่าถ้าพรุ่งนี้เจ้าตื่นขึ้นมานั่นคือเจ้าได้กำไรมาอีก1 วันเจ้าจะใช้ชีวิตวันนั้นด้วยความสดชื่นและเห็นคุณค่าของทุกวินาทีอย่างที่เจ้าไม่เคยเป็นมาก่อนการเตรียมตัวที่ดีที่สุดไม่ใช่การทำพินัยกรรมที่ดินอย่างเดียวหรอกลูกแต่มันคือการทำพินัยกรรมความทรงจำทิ้งรอยยิ้มทิ้งความเมตตาทิ้งความรักไว้ให้คนรุ่นหลังเขาได้ระลึกถึงในทางที่ดีเมื่อเจ้าทำแบบนี้ความตายจะดูไม่น่ากลัวเลยมันจะกลายเป็นการเดินทางไกลครั้งสุดท้ายที่แสนจะสงบนิ่งลูกหลานเอ๋ยชีวิตที่เหลือของเจ้าเนี่ยนะมันควรจะเป็นเวลาของการเก็บเกี่ยวความสงบไม่ใช่การก่อสงครามเมื่อเจ้าเลิกกลัวความตายเจ้าจะมีพลังในการมีชีวิตอยู่อย่างมหาศาลเจ้าจะกล้าทำในสิ่งที่ควรทำกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดและที่สำคัญที่สุดคือเจ้าจะกล้ามีความสุขโดยไม่มีเงื่อนไขแต่มันยังมีอุปสรรคอีกอย่างนะลูกนะที่ขวางทางความสุขของคนสมัยนี้คือการที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันใจมันชอบวิ่งไปหาอดีตบ้างวิ่งไปห่วงอนาคตบ้างจนวินาทีที่อยู่ตรงหน้ามันหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย
ซึ่งเรื่องการอยู่ให้เป็นในนาทีนี้เนี่ยแหละที่ยายจะพาเจ้าไปสำรวจในตอนต่อไปว่าศิลปะของการมีชีวิตอยู่ในชั่วลมหายใจเดียวเนี่ยมันวิเศษขนาดไหนมหัศจรรย์แห่งปัจจุบันขณะกับความลับในชั่วหนึ่งลมหายใจคนสมัยนี้ส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่เหมือนร่างที่ไร้วิญญาณนะลูกใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเวลาเจ้ากินข้าวใจเจ้าก็ไปคิดถึงงานที่ยังทำไม่เสร็จเวลาเจ้าทำงานใจเจ้าก็ไปคิดถึงการไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดเจ้าปล่อยให้นาทีนี้หลุดลอยไปเหมือนทรายที่ไหลออกจากมือช้าๆโดยที่เจ้าไม่เคยได้ลิ้มรสความสุขที่แท้จริงของมันเลยสักครั้งยายอยากจะบอกว่าชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะมันไม่ได้นับกันเป็นปีเป็นเดือนหรือเป็นวันหรอกนะแต่มันนับกันที่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวนี้ต่างหากโบราณท่านสอนไว้ว่าจิตที่วุ่นวายคือจิตที่ไปอยู่ผิดที่ถ้าใจเจ้าไปอยู่กับอดีตเจ้าก็จะจมอยู่กับความเศร้าความเสียดายความรู้อย่างนี้ไม่น่าทำแบบนั้นเลยแต่ถ้าใจเจ้าไปอยู่อนาคตเจ้าก็จะแบกความกังวลความกลัวว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นความสงบสุขมันจะมีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้าดึงใจกลับมาไว้ในร่างของเจ้าณวินาทีนี้เท่านั้นเจ้าลองสังเกตดูสิเวลาที่เจ้ามีสมาธิอยู่กับการร้อยมาลัยหรือการปลูกต้นไม้สักต้นจังหวะที่มือเจ้าสัมผัสกับกลีบดอกไม้หรือดินที่เย็นชุ่มฉ่ำวินาทีนั้นความทุกข์มันหายไปไหนหมดล่ะมันไม่ได้หายไปไหนหรอกลูกแต่มันเบียดเข้ามาอยู่ในใจเจ้าไม่ได้เพราะเจ้ากำลังเต็มเปี่ยมอยู่กับปัจจุบันขณะนั่นเองนี่แหละคืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่จะใช้สู้กับความทุกข์ทั้งปวงกุศโลบายที่ยายอยากจะฝากไว้ก็คืออย่าติดกับดักคำว่าเดี๋ยวค่อยทำหรือเอาไว้ก่อนเพราะคำเหล่านั้นมันคือการขโมยความสุขไปจากเจ้าในนาทีนี้ถ้าอยากจะบอกรักใครก็บอกเสียตอนนี้ถ้าอยากจะขอโทษใครก็ทำเสียตอนนี้เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เจ้ามีอยู่จริงๆส่วนอดีตและอนาคตคือเงาที่ไม่มีตัวตนลูกเอ๋ยชีวิตที่สงบและเบาสบายมันเริ่มต้นจากการที่เจ้าวางภาระที่มองไม่เห็นทิ้งไปแล้วหันมาโอบกอดวินาทีที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อเจ้าเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้มั่นคงแล้วเจ้าจะเริ่มเห็นว่าโลกใบนี้มันวุ่นวายเกินไปเพราะเรามีมากเกินความจำเป็นซึ่งเรื่องของการลดทอนเพื่อเพิ่มพูนความสุขหรือการล้างความรุงรังออกจากบ้านและใจเนี่ยยายจะพาเจ้าไปสำรวจต่อในตอนหน้านะลูกว่าทำไมการมีน้อยถึงกลับทำให้ใจเราพองโตได้มากกว่าเดิมหลายเท่าศิลปะแห่งความเรียบง่ายและการล้างความรุงรังออกจากวิญญาณเจ้าลองมองไปรอบๆตัวเจ้าดูสิทั้งในบ้านของเจ้าและในห่อความคิดของเจ้ามีของกี่ชิ้นที่เจ้าไม่ได้ใช้มาเป็นปีมีความคิดกี่เรื่องที่เจ้าวนเวียนคิดอยู่ซ้ำๆแต่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยลูกหลานเอ้ยชีวิตคนเรายิ่งเดินทางมาไกลเท่าไหร่เรายิ่งควรจะตัวเบาลงนะไม่ใช่ยิ่งเดินยิ่งหนักขึ้นคนโบราณท่านสอนเรื่องสันโดษไว้ลึกซึ้งนักสันโดษไม่ได้แปลว่าการอยู่คนเดียวในถ้ำหรอกนะลูกแต่มันหมายถึงการยินดีในสิ่งที่มีและพอใจในสิ่งที่ได้ทุกวันนี้โลกมันตะโกนบอกเราตลอดเวลาว่าเจ้ายังไม่พอเจ้าต้องมีมากกว่านี้จะต้องดีกว่าคนข้างบ้านเสียงพวกนี้แหละคือตัวขโมยความสงบสุขไปจากใจเรายายเคยรู้จักเศรษฐีคนหนึ่งนะลูกแกมีบ้าน10 หลังมีรถ5 คันแต่แกกลับมานั่งร้องไห้ให้ยายฟังว่าแกนอนไม่หลับแกต้องกินยานอนหลับทุกคืนเพราะกังวลเรื่องทรัพย์สมบัติกลัวคนจะมาโกงกลัวคนจะมาปล้นในขณะที่ยายตื่นเช้ามาเห็นแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบ้านไม้เล็กๆของยายกลับรู้สึกอิ่มใจจนบอกไม่ถูกยายถามเจ้าหน่อยสิลูกว่าระหว่างคนที่มีมากแต่ใจร้อนรุ่มกับคนที่มีพอประมาณแต่ใจสงบนิ่ง
ใครคือคนรวยที่แท้จริงการลดทอนความรุงรังเนี่ยนะลูกเริ่มง่ายๆจากการจัดบ้านของเจ้าก่อนเลยสิ่งของแต่ละชิ้นในบ้านมันกินพลังงานใจของเจ้าอยู่นะลูกนะเจ้าต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูเจ้าต้องกังวลว่ามันจะเสียจะพังยิ่งเจ้ามีของมากใจเจ้าก็ยิ่งแตกกระจายไปอยู่กับของพวกนั้นจนไม่เหลือพื้นที่ให้ความสงบเมื่อเจ้าเริ่มบริจาคของที่ไม่ได้ใช้หรือทิ้งของที่เสียแล้วออกไปเจ้าจะรู้สึกเลยว่าอากาศในบ้านมันเริ่มเดินได้สะดวกขึ้นและใจเจ้าก็จะเริ่มโปร่งตามไปด้วยแต่ที่ยากกว่าการทิ้งของคือการทิ้งความคิดลูกเอ้ยความคิดที่ว่าฉันต้องชนะฉันต้องเป็นที่หนึ่งหรือแม้แต่ฉันเคยถูกทำร้ายความคิดพวกนี้แหละคือขยะทางวิญญาณที่เน่าเหม็นที่สุดถ้าเจ้าไม่หมั่นกวาดล้างออกไปใจเจ้าจะไม่มีวันเบาสบายได้เลยชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้านะลูกมันสั้นเกินกว่าจะเอาไปเก็บขยะพวกนี้ไว้ในใจนะยายอยากให้เจ้าลองใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งดูบ้างนะลูกลองกินอาหารที่ทำจากพืชผักริมรั้วที่เจ้าปลูกเองลองใส่เสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านแต่ไม่จำเป็นต้องแพงระยิบลองนั่งคุยกับคนที่เจ้ากักขังเขาไว้ในความโกรธด้วยใจที่เมตตาดูบ้างเมื่อเจ้าลดความต้องการทางโลกให้น้อยลงเจ้าจะพบว่าพื้นที่ว่างในใจของเจ้าจะเพิ่มขึ้นและในพื้นที่ว่างนั่นแหละที่ความสุขจะแวกมาเยี่ยมเยียนเจ้าบ่อยๆการที่เจ้าจากโลกนี้ไปได้อย่างสงบนิ่งคือการที่เจ้าสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าข้าพเจ้าไม่มีอะไรติดค้างและข้าพเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วความเบาสบายในวินาทีสุดท้ายมันไม่ได้มาจากยอดเงินในธนาคารหรอกลูกแต่มันมาจากความรู้สึกที่ว่าเจ้าได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและแบ่งปันอย่างคุ้มค่าที่สุดแล้วลูกเอ้ยเมื่อเจ้าเริ่มล้างความรุงรังออกไปได้แล้วเจ้าจะพบว่าสิ่งที่เหลืออยู่นั้นคือสายใยที่สำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งก็คือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแต่น่าเสียดายนะที่หลายคนกลับใช้สายใยนี้เป็นโซ่ล่ามคอกันเองแทนที่จะเป็นพรสวรรค์ที่เกื้อกูลซึ่งเรื่องของการเยียวยาความสัมพันธ์เพื่อการลาจากที่งดงามนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าว่าจะทำอย่างไรให้สายใยแห่งรักไม่กลายเป็นหนี้กรรมที่ผูกมัดเราไว้สายใยแห่งรักที่ไม่ใช่โซ่ตรวนและการเยียวยาใจคนข้างกายเชื่อไหมว่าความรุงรังที่แก้ยากที่สุดและถ่วงน้ำหนักเรามากที่สุดในยามที่ลมหายใจเริ่มแผ่วเบาลงคือเรื่องของสายใยที่เรามีต่อผู้คนรอบข้างนี่แหละลูกหลานเอ๋ยหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างกำแพงแห่งทิฐิขึ้นมากั้นกลางระหว่างเรากับคนที่เรารักเราแบกความโกรธความน้อยใจหรือแม้แต่ความคาดหวังที่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จนสายใยแห่งรักที่ควรจะเบาสบายเหมือนปุยฝ้ายกลับกลายเป็นโซ่เหล็กที่ล่ามคอเราไว้ให้เดินไปสู่ความสงบไม่ได้สักทียายอยากให้เจ้าลองพิจารณาดูนะในวันที่เราต้องจากโลกนี้ไปจริงๆสิ่งที่มันจะย้อนกลับมาในมโนภาพของเจ้าไม่ใช่จำนวนเงินในธนาคารหรอกลูกแต่มันคือใบหน้าของคนที่เจ้าเคยรักและคนที่เคยรักเจ้าลองถามตัวเองดูสิว่าในตอนนี้วินาทีนี้มีใครบางคนที่เจ้ายังติดค้างคำพูดบางคำอยู่ไหมหรือมีใครบางคนที่เจ้ายังกำความโกรธไว้แน่นจนมือพองลูกวิชาชีวิตบทนี้ยายเรียกว่าการสะสางบัญชีใจคนโบราณท่านสอนไว้ว่าก่อนจะหลับตาลาโลกจงทำตัวให้เหมือนน้ำที่ไหลผ่านโขดหินคือไม่ทิ้งรอยไม่เก็บตะกอนไม่ติดค้างกับสิ่งใดการเยียวยาความสัมพันธ์ไม่ใช่การรอให้อีกฝ่ายมาขอโทษก่อนนะลูกเพราะถ้าเจ้ามัวแต่รอทิฐิของเขาเจ้าอาจจะต้องรอไปจนถึงพบหน้าซึ่งมันเสียเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ไปเปล่าการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากกรงขังที่เจ้าสร้างขึ้นมาเองต่างหากเจ้าเคยเห็นไหมลูกบางบ้านพี่น้องไม่เผาผีกันเพียงเพราะเรื่องมรดกที่ดินไม่กี่ตารางวาหรือลูกที่ไม่ยอมกลับมาหาพ่อแม่เพียงเพราะคำพูดไม่เข้าหูเพียงไม่กี่คำยายอยากจะบอกว่า
ในยามที่ความตายมาเยือนจริงๆเรื่องพวกนั้นมันเล็กกระจิ๋วหลิวเหมือนธุลีดินเลยนะลูกนะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้บอกว่าฉันรักคุณฉันขอบคุณและฉันขอโทษคำ3 คำนี้แหละลูกคือกุญแจศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้สายใยแห่งรักไม่กลายเป็นโซ่ล่ามวิญญาณเจ้าอย่าอายที่จะพูดมันออกมานะลูกนะในวันที่ยังมีลมหายใจอยู่การก้มหัวขอโทษไม่ได้ทำให้เจ้าต่ำต้อยลงนะแต่มันทำให้เจ้าสูงขึ้นในทางจิตวิญญาณเพราะเจ้าสามารถเอาชนะปีศาจที่ชื่อว่าทิฏฐิในใจตัวเองได้แล้วเมื่อเจ้าทำลายกำแพงเหล่านั้นลงเจ้าจะพบว่าอากาศรอบตัวมันโปร่งโล่งขึ้นอย่างบอกไม่ถูกยายมีเรื่องเล่าจากเพื่อนรุ่นเดียวกันคนหนึ่งนะลูกนะแกเป็นคนแข็งกร้าวไม่ยอมคนทะเลาะกับลูกชายจนลูกหนีออกจากบ้านเป็น10 ปีพอแกป่วยหนักนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแกก็ยังปากแข็งบอกว่าไม่ต้องการเจอหน้าลูกแต่เจ้าเชื่อไหมแววตาของแกมันเป็นไปด้วยความโหยหาและความทุกข์ทรมานจนกระทั่งนาทีสุดท้ายที่ลูกชายแวบเข้ามาคุกเข่ากราบที่เท้าแล้วบอกว่าขอโทษแกถึงได้หลั่งน้ำตาออกมาแล้วจากไปอย่างสงบยายไม่อยากให้เจ้าต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายแบบนั้นนะลูกนะชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะมันควรจะเป็นเวลาของการเก็บดอกไม้แห่งเมตตาไปฝากคนรอบข้างไม่ใช่การโปรยหนามแห่งความขัดแย้งเมื่อเจ้าเยียวยาความสัมพันธ์ได้หมดสิ้นใจเจ้าจะไม่มีแรงดึงดูดที่เหนี่ยวรั้งไว้กับโลกใบนี้เจ้าจะรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะล่อยล่องไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเราเคลียร์กับคนอื่นเสร็จแล้วจะจบนะลูกเพราะมันยังมีหนี้อีกอย่างที่เจ้าต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนั่นคือเสบียงแห่งบุญหรือความดีที่เจ้าสั่งสมไว้ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตักบาตรทำทานอย่างที่เข้าใจกันนะแต่มันคือการสร้างรอยประทับแห่งคุณงามความดีไว้ในดวงจิตของเจ้าเองซึ่งเรื่องของเสบียงสุดท้ายที่จะหอบข้ามภพข้ามชาติไปเนี่ยยายจะพาเจ้าไปสำรวจต่อในตอนหน้านะลูกนะว่าความดีที่แท้จริงที่ช่วยให้ใจเราเบาน่ะมันต้องทำอย่างไรเสบียงสุดท้ายที่หอบข้ามภพชาติและความลับของบุญที่ไร้รูปสิ่งที่เจ้าจะหอบติดไปได้มีเพียงอย่างเดียวคือกระแสแห่งกรรมหรือที่ยายชอบเรียกว่ารอยประทับในดวงจิตนั่นเองลูกหลานหลายคนพอได้ยินคำว่าบุญก็จะนึกถึงการเอาเงินไปถวายวัดเยอะๆหรือการสร้างโบสถ์สร้างวิหารยายไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะลูกแต่นั่นมันเป็นเพียงเปลือกของบุญเท่านั้นบุญที่แท้จริงที่มันจะเป็นเสบียงชั้นเลิศที่ทำให้เจ้าเบาสบายคือบุญที่เกิดจากใจที่สว่างไสวต่างหากคนโบราณท่านสอนยายมาว่าบุญคือเครื่องชำระล้างใจทุกครั้งที่เจ้ามีความเมตตาทุกครั้งที่เจ้าช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลหรือแม้แต่ทุกครั้งที่เจ้ามีความสุขกับความสำเร็จของคนอื่นโดยไม่ริษยานั่นแหละลูกคือการสะสมเสบียงบุญที่บริสุทธิ์ที่สุดบุญชนิดนี้มันจะซึมเข้าไปในดวงจิตของเจ้าทำให้ดวงจิตของเจ้ามันผ่องใสและมีน้ำหนักเบาเหมือนนกที่พร้อมจะบินขึ้นสู่ฟ้ากว้างเจ้าลองนึกภาพนะลูกระหว่างคนหนึ่งที่ทั้งชีวิตมีแต่ความโกรธแค้นความโลภความอยากได้อยากมีใจเขาจะหนาและมืดดำเหมือนก้อนหินที่จมดิ่งลงสู่ก้นน้ำกับอีกคนหนึ่งที่มีแต่ความเมตตาความเสียสละและความสงบใจเขาจะเบาเหมือนอากาศที่ลอยขึ้นสู่ที่สูงเจ้าอยากให้ใจของเจ้าเป็นแบบไหนในวินาทีสุดท้ายล่ะลูกวิชาการสะสมเสบียงของยายเนี่ยนะไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวก็ได้ลูกแค่เจ้าฝึกใจให้เป็นทานในทุกๆวันก็พอทานคือการสลัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไปไม่ใช่แค่เงินนะลูกนะแต่เป็นการสลัดความเห็นแก่ตัวออกไปลองหัดเป็นผู้ให้ดูบ้างให้ความรักให้กำลังใจให้คำแนะนำดีๆหรือแม้แต่ให้อภัยอย่างที่ยายบอกไปในตอนก่อนทั้งหมดนี้แหละคือเสบียงที่จะทำให้ทางเดินในภพหน้าของเจ้ามันสว่างไสวและราบรื่นยายมีเรื่องจะบอกเจ้าอย่างหนึ่งนะลูกบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เจ้าควรทำก่อนจากโลกนี้ไปคือบุญแห่งความกตัญญูไม่ใช่แค่กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะลูกแ
แต่กตัญญูต่อโลกใบนี้ที่ให้เจ้าได้อยู่อาศัยกตัญญูต่อร่างกายที่รับใช้เจ้ามาตลอดหลาย10 ปีเมื่อเจ้ามีความกตัญญูใจเจ้าจะเต็มไปด้วยความอิ่มเอมและความอิ่มเอมนี่แหละคือน้ำหล่อเลี้ยงดวงจิตไม่ให้เหี่ยวแห้งในยามที่ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยหรือความตายชีวิตที่เหลือของเจ้าเนี่ยนะลูกจงหมั่นเช็คบัญชีบุญในใจดูบ้างไม่ใช่ดูว่าเจ้าบริจาคไปกี่บาทแต่ดูว่าเจ้าวางความโลภได้มากแค่ไหนเจ้าลดความโกรธได้จริงหรือเปล่าและเจ้าดับความหลงในรูปสมบัติได้บ้างไหมเสบียงบุญเหล่านี้แหละจะเป็นประทีปนำทางในยามที่ดวงตาเนื้อของเจ้าเริ่มมองไม่เห็นทางข้างหน้าลูกหลานเอ๋ยเมื่อเจ้ามีทั้งความสัมพันธ์ที่เยียวยาแล้วและมีเสบียงบุญที่เตรียมไว้พร้อมแล้วเจ้าจะเริ่มสัมผัสได้ถึงสภาวะหนึ่งที่เรียกว่าความไร้กังวลแต่มันยังมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคือเรื่องของความฟุ้งซ่านของจิตที่มักจะชอบปรุงแต่งไปในทางลบยามที่ร่างกายอ่อนแรงลงซึ่งเรื่องของการฝึกจิตให้นิ่งเป็นหนึ่งเดียวเพื่อรับมือกับพายุสุดท้ายของชีวิตนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าว่าจะทำอย่างไรให้ใจเรานิ่งดุจหินผาท่ามกลางคลื่นลมแห่งความเจ็บไข้ได้ป่วยพายุกลางใจและการตั้งรับความเจ็บไข้ด้วยใจที่ตั้งมั่นในยามที่ร่างกายมันปวดร้าวไม่ว่าจะเป็นที่หลังที่เข่าหรือในจุดไหนก็ตามคนส่วนใหญ่จะเอาใจลงไปแช่ไว้ในความเจ็บนั้นเจ้าจะรู้สึกว่าฉันเจ็บฉันปวดทำไมต้องเป็นฉันพลังงานคำว่าฉันนี่แหละลูกที่มันไปขยายความเจ็บให้ใหญ่โตจนคับอกวิชาชีวิตที่ยายอยากให้เจ้าฝึกคือการแยกจิตออกจากกายเจ้าลองนึกภาพนะลูกร่างกายเจ้าเหมือนบ้านที่กำลังผุพังมีหลังคารั่วมีฝาบ้านร้าวแต่เจ้าคือผู้อาศัยที่นั่งอยู่กลางบ้านเจ้าเห็นรอยรั่วนั้นเจ้าเห็นรอยร้าวนั้นแต่เจ้าไม่ต้องกลายเป็นรอยร้าวซะเองเวลาที่ความปวดมันแล่นเข้ามาให้เจ้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วลองสังเกตความเจ็บนั้นเหมือนเจ้ากำลังดูละครสักเรื่องหนึ่งนะลูกสังเกตว่ามันเต้นตุบๆมันร้อนหวาบหรือมันจิกแทงตรงไหนเจ้าแค่เห็นมันแต่อย่าไปเป็นมันเมื่อเจ้าเริ่มแยกแยะได้ว่ากายปวดแต่ใจไม่ปวดวินาทีนั้นความทุกข์จะลดลงไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวยายเคยป่วยหนักจนลุกไม่ขึ้นมาหลายเดือนนะลูกในยามที่นอนอยู่บนเตียงยายใช้เวลาเหล่านั้นแหละฝึกดูความปวดยายเห็นว่าความปวดมันก็มีเกิดมีดับมีหนักมีเบามันไม่เคยคงที่เลยสักวินาทีเดียวเมื่อยายเห็นความจริงข้อนี้ยายก็เลิกต่อต้านมันพอเลิกต่อต้านใจมันก็สงบและเมื่อใจสงบร่างกายมันก็มีพลังในการเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจลูกหลานเอ๋ยชีวิตที่เหลือของเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อต่อสู้กับความแก่หรือความตายหรอกลูกแต่มันมีไว้เพื่อทำความเข้าใจกับมันยามที่เจ้าเจ็บเจ้าจงขอบคุณความเจ็บนั้นนะลูกนะเพราะมันกำลังมาสอนกรรมฐานบทที่ยากที่สุดให้เจ้ามันกำลังบอกเจ้าว่าดูสิร่างกายนี้มันสั่งไม่ได้นะมันไม่ใช่ของเจ้าจริงๆความเข้าใจระดับนี้นี่แหละลูกที่จะพาเจ้าไปสู่ความเบาสบายที่แท้จริงอยากให้เจ้าลองฝึกสมาธิในยามที่เจ้ายังแข็งแรงอยู่นะลูกนะอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยฝึกเพราะยามนั้นมันเหมือนเจ้ากำลังหัดว่ายน้ำในตอนที่พายุมาถึงแล้วมันยากนักลูกฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้วันละ5 นาที10 นาทีนั่งให้นิ่งรับรู้ลมหายใจเมื่อไหร่ที่เจ้าคุ้นเคยกับความสงบในใจวันที่พายุใหญ่แห่งความเจ็บไข้มาถึงเจ้าจะมีประทีปดวงเล็กๆที่ส่องสว่างอยู่ในใจตลอดเวลาไม่ว่าภายนอกจะมืดมิดหรือหนาวเหน็บเพียงใดแสงไฟดวงนี้จะไม่มีวันดับลงพยายามอย่าเอาคำว่าทำไมมาใส่ใจนะลูกทำไมต้องเกิดกับฉันทำไมฉันต้องลำบากขนาดนี้คำพวกนี้คือยาพิษที่ทำให้แผลใจมันอักเสบเปลี่ยนเป็นคำว่ามันเป็นเช่นนี้เอง
แล้วเจ้าจะเห็นความจริงว่าทุกชีวิตในโลกนี้ก็ผ่านจุดนี้กันมาทั้งนั้นยายผ่านมาแล้วพ่อแม่ยายผ่านมาแล้วแล้ววันหนึ่งลูกหลานก็ต้องผ่านไปนี่คือสัจธรรมที่ยุติธรรมที่สุดในโลกเมื่อเจ้ากอดรับมันได้ใจเจ้าจะเริ่มลอยขึ้นเหนือความเจ็บปวดทั้งปวงแต่ลูกรู้ไหมนอกจากความปวดทางกายแล้วสิ่งที่ทำให้คนเราจากโลกนี้ไปอย่างไม่สงบที่สุดคือการห่วงสมบัติพัสถานและตำแหน่งหัวโขนที่เคยครองมาซึ่งเรื่องนี้มันลึกซึ้งถึงขั้นที่ว่าบางคนตายไปแล้วดวงจิตยังไปไหนไม่ได้เพราะมัวแต่เฝ้าทรัพย์สินเงินทองซึ่งเรื่องของการส่งคืนกุญแจโลกเพื่อรับสิทธิ์แห่งสวรรค์เนี่ยยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้านะลูกนะว่าจะทำอย่างไรให้เราวางทุกอย่างลงเหมือนนกที่สลัดขนก่อนจะบินขึ้นสู่ฟ้ากว้างบ้านเช่าที่ชื่อว่าร่างกายและการส่งคืนกุญแจโลกอย่างสง่างามเมื่อกี้ยายเล่าถึงการวางใจในยามเจ็บป่วยไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องการส่งคืนกันบ้างลูกเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงหวงแหนร่างกายนี้หนักหนาทำไมเราถึงห่วงบ้านห่วงที่ดินห่วงแก้วแหวนเงินทองที่หามาได้นั่นเป็นเพราะเราหลงเข้าใจผิดไปว่ามันคือของฉันจริงๆลูกเอ๋ยเจ้าลองนึกถึงเวลาเจ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วต้องไปเช่าบ้านพักอาศัยดูสิเจ้าอยู่ได้3 วัน5 วันเจ้าก็ต้องเดินออกไปส่งกุญแจคืนเจ้าของเขาเจ้าจะไปหวงแหนฝาบ้านเขาเจ้าจะไปกอดเสาบ้านเขาไม่ยอมไปได้ไหมไม่ได้หรอกลูกร่างกายนี้และโลกใบนี้ก็เหมือนกันเรามาเช่าเขาอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะลูกนะดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันเป็นตัวเจ้านี่ธรรมชาติเขาใจดีให้เจ้ายืมมาใช้เพื่อสร้างความดีเพื่อเรียนรู้ชีวิตแต่เมื่อถึงเวลาสัญญาเช่าหมดเขาก็แค่มาทวงคืนคนที่จากไปอย่างสงบและเบาสบายคือคนที่ส่งคืนกุญแจได้อย่างเต็มใจและสง่างามที่สุดนะลูกนะไม่ใช่คนที่มีเงินทองมากที่สุดยายเคยเห็นบางคนนะลูกสะสมสมบัติไว้มหาศาลพอถึงเวลาจะไปจริงๆใจมันห่วงหน้าพะวงหลังห่วงว่าทองในตู้ใครจะเอาไปห่วงว่าที่ดินแปลงงามจะโดนโกงใจที่มันหนักเพราะความห่วงนี่แหละลูกที่มันดึงให้ดวงจิตต้องวนเวียนอยู่ในภพภูมิที่ต่ำและทุกข์ทรมานวิชาชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าคือการฝึกสละออกไปทีละน้อยลูกหลานเอ๋ยเริ่มจากสละของนอกกายบริจาคสิ่งที่ไม่ได้ใช้ให้คนที่เขาขาดแคลนแล้วค่อยๆสละความรู้สึกเป็นเจ้าของในความสำเร็จของเจ้าเสียยามเจ้ามองดูบ้านมองดูรถให้บอกตัวเองเบาๆว่าขอบคุณนะที่ให้พึ่งพิงชั่วคราววันหนึ่งเราจะคืนให้โลกใบนี้ไปเมื่อเจ้าทำแบบนี้บ่อยๆใจเจ้าจะเริ่มชินกับคำว่าวางลูกหลานเอ๋ยลองถามตัวเองดูนะว่าถ้าพรุ่งนี้เจ้าต้องเดินทางไกลแบบไม่กลับมาอีกเลยเจ้ามีอะไรที่ต้องห่วงจริงๆไหมถ้าเจ้าจัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วทั้งทางโลกและทางใจเจ้าจะรู้สึกเบาหวิวเหมือนนกที่พร้อมจะบินออกจากกรงการจากโลกนี้ไปอย่างผู้ชนะไม่ใช่การหอบสมบัติไปด้วยนะลูกนะแต่มันคือการทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังได้โดยไม่หันกลับไปมองต่างหากล่ะยายอยากให้เจ้าลองฝึกมองร่างกายตัวเองให้เหมือนเสื้อผ้าที่เก่าแล้วนะลูกนะยามที่เจ้าแก่ลงยามที่ผิวหนังเหี่ยวย่นยามที่ฟันหลุดร่วงให้เจ้าบอกตัวเองว่าอ๋อเสื้อผ้าชุดนี้มันใช้งานมานานแล้วนะถึงเวลาที่จะได้เปลี่ยนชุดใหม่เสียทีเมื่อเจ้ามองแบบนี้เจ้าจะไม่เสียใจกับความแก่ชราเลยลูกเจ้าจะเห็นว่ามันคือเรื่องธรรมชาติที่งดงามเหมือนไม้ใหญ่ที่ค่อยๆทิ้งใบในฤดูแล้งชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าจงใช้มันเพื่อสร้างความทรงจำที่บริสุทธิ์มากกว่าสร้างกองสมบัติที่รกรุงรังนะลูกนะเพราะในวินาทีสุดท้ายแสงสว่างจากความดีที่เจ้าเคยทำมันจะเป็นประทีปนำทางที่สว่างจ้ากว่าแสงทองธรรมใดๆในโลกเมื่อเจ้าทำใจให้เป็นผู้เช่าที่ดีได้แล้ววันที่เจ้าของบ้านมาทวงคืนเจ้าจะส่งกุญแจคืนให้เขาด้วยรอยยิ้ม
แล้วเดินออกจากบ้านหลังเก่านี้ไปสู่ทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่และสงบสุขที่สุดแต่ลูกเอ๋ยก่อนจะถึงวันส่งกุญแจนั้นมันมีสิ่งที่สำคัญกว่าการวางสมบัติคือการขอบคุณร่างกายและธรรมชาติที่ให้เราอาศัยมาเนินนานซึ่งการขอบคุณนี่แหละคือพลังงานลึกลับที่จะเปลี่ยนความเศร้าเป็นการลาจากที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมียายจะพาเจ้าไปสำรวจเรื่องเวทมนต์แห่งกตัญญูในตอนต่อไปว่ามันจะช่วยให้จิตใจเจ้าผ่องใสก่อนจากโลกนี้ไปได้อย่างไรเวทมนต์แห่งกตัญญูและการขอขมาธาตุทั้งสี่มันมีพิธีกรรมทางใจอย่างหนึ่งที่งดงามและส่งพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงกระทำได้นะลูกยายเรียกมันว่าเวทมนต์แห่งกตัญญูลูกเอ๋ยตลอดหลาย10 ปีที่เจ้าใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เจ้าเคยหยุดมองดูพาหนะที่พาเจ้าข้ามน้ำข้ามทะเลชีวิตมาบ้างไหมร่างกายที่เจ้ากำลังสวมใส่อยู่นี้แท้โลกคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดไม่เคยถอดทิ้งเจ้าเลยแม้แต่วินาทีเดียวไม่ว่าเจ้าจะใช้งานเขาหนักแค่ไหนหรือละเลยเขาเพียงใดก็ตามฟังยายนะลูกในวิชาชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยการที่เราจะจากโลกนี้ไปได้อย่างเบาสบายเราต้องคืนดีกับร่างกายตัวเองเสียก่อนลูกหลานหลายคนพอเริ่มแก่ตัวลงเริ่มเจ็บป่วยก็เริ่มโกรธร่างกายเริ่มบ่นว่าทำไมขาถึงเดินไม่ไหวทำไมตาถึงฝ้าฟางทำไมหูถึงตึงเจ้ากำลังก่นด่าเพื่อนแท้ที่รับใช้เจ้ามาทั้งชีวิตนะลูกนะลองนึกดูสิตั้งแต่วันที่เจ้าลืมตาดูโลกหัวใจดวงนี้มันเต้นตุบๆเพื่อเจ้ามากกี่ล้านครั้งปอด2 ข้างนี้มันฟอกอากาศให้เจ้าหายใจมากกี่อึดใจโดยที่มันไม่เคยขอขึ้นเงินเดือนหรือขอลางานเลยสักวันเดียวยายอยากให้เจ้าลองทำพิธีขอบคุณและขอขมาดูสักครั้งนะลูกนะในยามที่เจ้าอยู่คนเดียวเงียบๆให้เจ้าลองหลับตาลงแล้วส่งความรู้สึกไปที่ดวงตาของเจ้าบอกเขาเบาๆว่าขอบคุณนะดวงตาคู่สวยที่ช่วยให้ข้าพเจ้าได้เห็นแสงตะวันได้เห็นใบหน้าของคนที่รักและได้เห็นความงดงามของโลกใบนี้ขอโทษนะที่บางครั้งข้าพเจ้าใช้งานเจ้าหนักเกินไปจนล้าแล้วเจ้าก็ไล่ไปที่หูที่จมูกที่ปากไปจนถึงเท้า2 ข้างที่พาเจ้าเดินไปยังที่ต่างๆลูกเอ๋ยเมื่อเจ้าเริ่มขอบคุณอวัยวะทุกส่วนด้วยใจจริงเจ้าจะรู้สึกถึงกระแสแห่งความรักที่มันไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายที่เคยรู้สึกว่าเป็นภาระจะกลับกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าซาบซึ้งใจคนโบราณท่านสอนลึกซึ้งไปกว่านั้นนะลูกท่านสอนให้เราขอขมาธาตุทั้ง4ที่ประกอบกันเป็นตัวเราดินน้ำลมไฟที่ยืมธรรมชาติมาเนี่ยแหละลองบอกกล่าวกับธาตุดินในตัวเจ้าคือกระดูกและเนื้อหนังว่าขอบใจที่หนักแน่นให้เราได้พักพิงบอกธาตุน้ำคือเลือดและหยาดเหงื่อว่าขอบใจที่หล่อเลี้ยงให้ชุ่มชื่นบอกธาตุลมคือลมหายใจว่าขอบใจที่ประคับประคองชีวิตและบอกธาตุไฟคือความอบอุ่นในกายว่าขอบใจที่ให้พลังงานเมื่อเจ้าขอขมาและขอบคุณธาตุเหล่านี้อย่างครบถ้วนใจเจ้าจะเริ่มคลายความยึดมั่นเพราะเจ้ารู้แล้วว่าเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้จริงๆแต่เจ้าคือผู้ได้รับเมตตาให้หยิบยืมมาใช้ลูกรู้ไหมว่าเวทมนต์แห่งกตัญญูนี้มันเปลี่ยนความตายให้กลายเป็นการส่งคืนที่เปี่ยมสุขได้อย่างไรเมื่อเจ้ามีความกตัญญูในหัวใจวินาทีที่ธาตุทั้ง4เริ่มจะแยกทางกันใจเจ้าจะไม่ดิ้นรนไม่หวงแหนแต่มันจะเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจว่าโอ้โถเอ๋ยขอบใจนะที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะได้กลับบ้านเดิมของเจ้าแล้วนะความเบาสบายในวินาทีนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งหมดลูกเอ๋ยมันคือการจากลาที่ไม่มีความติดค้างมีแต่ความเคารพในกฎของธรรมชาติ
ยายเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะลูกเวลาท่านจะไปท่านจะกราบพระแล้วก็บอกลาร่างกายตัวเองด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มท่านไม่ได้มองว่าร่างกายคือตัวท่านแต่ท่านมองว่ามันคืออาภรณ์ชุดหนึ่งที่ใส่จนเปื่อยแล้วและท่านก็พร้อมจะถอดมันวางไว้ด้วยความสุภาพสิ่งนี้แหละลูกคือทางสายเอกที่จะทำให้เจ้าจากโลกนี้ไปอย่างสง่างามที่สุดชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าจงใช้มันเพื่อสร้างสายสัมพันธ์แห่งความขอบคุณนี้ไว้เถิดอย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายที่ร่างกายประท้วงจนเจ้าไม่มีแรงจะพูดกลอุบายที่ยายฝากไว้ในตอนนี้คือการฝึกเป็นคนใจกว้างต่อตัวเองนะลูกนะเลิกเคี่ยนตีร่างกายด้วยความคิดลบๆเลิกโกรธที่สังขารร่วงโรยแต่จงโอบกอดความแก่ชราด้วยความเข้าใจเมื่อเจ้าเป็นมิตรกับร่างกายตัวเองได้เจ้าก็จะเป็นมิตรกับความตายได้เช่นกันและเมื่อเจ้าสงบสุขภายในแล้วสิ่งต่อไปที่เจ้าต้องจัดการคือเงาที่เจ้าทิ้งไว้บนโลกใบนี้ซึ่งมันไม่ใช่เงินทองนะลูกแต่มันคือกลิ่นหอมเห็นความดีที่จะคงอยู่ตลอดไปแม้เจ้าจะจากไปแล้วซึ่งยายจะพาเจ้าไปสำรวจเรื่องการสร้างมรดกที่ไม่มีวันเน่าเปื่อยในตอนต่อไปว่าทำอย่างไรให้ชื่อของเจ้าถูกระลึกถึงด้วยรอยยิ้มมากกว่าหยาดน้ำตากลิ่นหอมแห่งความดีและมรดกที่ไม่มีวันเน่าเปื่อยความเป็นอมตะที่แท้จริงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อกี้ยายเล่าถึงการขอบคุณร่างกายไปแล้วใช่ไหมล่ะลูกแต่ลูกเอ๋ยร่างกายนั้นวันหนึ่งก็ต้องคืนสู่ดินแต่สิ่งที่มันจะโชยกลิ่นค้างอยู่ในโลกนี้หลังจากที่เจ้าลับตาไปแล้วคือสิ่งที่เราเรียกว่าคุณงามความดีหรือมรดกทางวิญญาณนั่นเองลูกเคยไปงานศพแล้วรู้สึกไหมว่าบางงานเราไปเพราะหน้าที่แต่บางงานเราไปเพราะความรักที่เปี่ยมล้นออกมาจากหัวใจความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ว่าคนคนนั้นทิ้งกลิ่นหอมแบบไหนไว้ให้โลกใบนี้ยายอยากจะบอกว่าชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะลูกมันคือช่วงเวลาของการกลั่นกรองตัวเองให้บริสุทธิ์ที่สุดเพื่อให้มรดกที่เจ้าทิ้งไว้ไม่ใช่กองสมบัติที่ลูกหลานจะมานั่งทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงแต่มันคือแรงบันดาลใจและคำสอนที่ไร้เสียงที่จะคอยโอบอุ้มพวกเขาไปตลอดกาลคนโบราณท่านสอนยายมาว่าคนเราตายไปเหลือไว้เพียง2 อย่างคือชื่อเสียงกับความดีชื่อเสียงในที่นี้ไม่ใช่ความโด่งดังแบบคนรู้จักทั่วเมืองนะลูกนะแต่มันคือเกียรติแห่งใจที่คนรอบข้างระลึกถึงเมื่อเจ้าจากโลกนี้ไปแล้วคนเขาจะพูดถึงเจ้าว่าอย่างไรขอบคุณนะที่คนคนนี้เคยเดินเข้ามาในชีวิตฉันหรือขอบคุณนะที่ในที่สุดเขาก็ไปสักทีเจ้าอยากให้เป็นแบบไหนล่ะลูกมรดกที่ไม่มีวันเน่าเปื่อยเนี่ยเริ่มสร้างได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะลูกนะเริ่มจากการเป็นคนใจดีกับคนรอบข้างคำพูดเล็กๆที่ให้กำลังใจการกระทำน้อยๆที่แสดงความอาทรหรือแม้แต่การนั่งฟังใครสักคนด้วยหัวใจที่เปิดกว้างทั้งหมดนี้แหละคือเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่เจ้าหว่านทิ้งไว้ยามที่เจ้าจากไปเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงากับคนรุ่นหลังและนั่นคือการมีชีวิตอยู่ต่อในรูปแบบของความรักยายมีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านเก่าของยายนะลูกมีลุงคนหนึ่งแกเป็นเพียงคนกวาดถนนธรรมดาไม่มีเงินทองอะไรมากมายเลยแต่ทุกวันแกจะยิ้มให้ทุกคนที่เดินผ่านแกจะช่วยเก็บขยะให้บ้านคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนวันที่แกจากไปนะลูกเอ๋ยคนทั้งหมู่บ้านมาร่วมส่งแกด้วยน้ำตาที่ออกมาจากความเสียดายจริงๆทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าซอยนี้จะเงียบเหงาไปอีกนานเพราะขาดรอยยิ้มของลุงนี่แหละลูกที่เขาเรียกว่ามรดกที่แท้จริงมันไม่ใช่ตึกแถว10 คูหาแต่มันคือพื้นที่ในหัวใจคนวิชาชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าจงหมั่นถามตัวเองดูนะลูกนะว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้ปลูกดอกไม้ไว้ในหัวใจใครบ้างหรือยังความดีมันเหมือนน้ำหอมนะลูกนะยามอีเจ้าพรนไปที่คนอื่นกลิ่นหอมมันก็ติดมือเจ้ามาเสมอเมื่อเจ้าสะสมความดีไว้มากพอใจเจ้าจะผ่องใสความผ่องใสนี่เองที่จะเป็นประทีปนำทางในวินาทีสุดท้ายเจ้าจะจากไปอย่างผู้ชนะเพราะเจ้ารู้ว่าเจ้าได้ทำหน้าที่มนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้วเจ้าได้ทิ้งโลกใบนี้ไว้ให้ดีกว่าตอนที่เจ้าเดินเข้ามา
ลูกเอ๋ยอย่าไปกลัวว่าคนจะไม่เห็นความดีที่เจ้าทำความดีเหมือนน้ำพุที่พุ่งออกมาจากใจต่อให้ไม่มีใครเห็นแต่มันก็หล่อเลี้ยงจิตใจเจ้าให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอชีวิตที่เหลือจงเลิกแข่งแย่งแข่งขันเพื่อเอาชนะคนอื่นแต่จงแข่งขันกับความเห็นแก่ตัวในใจตัวเองแทนเมื่อเจ้าลดความเห็นแก่ตัวลงมรดกแห่งความดีของเจ้าก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเองตามธรรมชาติและการที่เราจะเป็นผู้ให้มรดกที่งดงามได้นั้นเราต้องเริ่มจากการอยู่คนเดียวให้เป็นและสงบใจให้ได้เสียก่อนเพราะถ้าใจเรายังวุ่นวายดิ้นรนเราก็ส่งต่อความสงบให้ใครไม่ได้ซึ่งเรื่องของการอยู่กับความวิเวกอย่างเป็นสุขในช่วงท้ายของชีวิตนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าว่าความเหงาแท้จริงแล้วมันคือกำไรชีวิตอย่างไรหากเรารู้จักวิธีคบหาเป็นมิตรกับมันมิตรภาพกับความเงียบและศิลปะการอยู่กับความวิเวกอย่างเป็นสุขเพื่อนฝูงเริ่มล้มหายตายจากบ้านที่เคยอึกทึกครึกโครมกลับกลายเป็นความเงียบเชียบเจ้าจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งเจ้าจะรู้สึกว่าความเหงามันกัดกินใจเหมือนมอดที่แทะเนื้อไม้ยายอยากจะบอกเจ้าว่าความเหงากับความวิเวกมันต่างกันเพียงแค่พลิกฝ่ามือนิดเดียวเองนะลูกความเหงาคือการที่ใจเจ้าดิ้นรนโหยหาคนอื่นมาเติมเต็มแต่ความวิเวกคือการที่ใจเจ้าอิ่มเอมอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องการสิ่งใดมาเสริมเติมแต่งวิชาชีวิตที่เหลืออยู่ของเจ้าคือการฝึกคบหาเป็นมิตรกับความเงียบให้เป็นนะลูกนะเจ้าลองสังเกตดูสิตลอดชีวิตที่ผ่านมาเจ้าใช้เสียงหัวเราะเสียงดนตรีเสียงพูดคุยหรือแม้แต่เสียงจากเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่มักกลบเสียงในใจของเจ้ามานานแค่ไหนแล้วเจ้ากลัวความเงียบเพราะเจ้ากลัวว่าจะต้องเผชิญหน้ากับตัวเองที่แท้จริงใช่ไหมล่ะเจ้ากลัวว่าถ้าไม่มีเสียงอะไรเลยเจ้าจะได้ยินเสียงความผิดหวังเสียงความเศร้าหรือเสียงความว่างเปล่าที่เจ้าซ่อนมันไว้ใต้พรมมานานแสนนานยายอยากให้เจ้าลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะลูกนะความเงียบคือที่พำนักของปัญญายามที่เจ้าอยู่คนเดียวเงียบๆลองนั่งมองแสงแดดที่ค่อยๆเคลื่อนผ่านฝาบ้านลองฟังเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอในความเงียบนั้นแหละลูกที่ความจริงของชีวิตจะเริ่มปรากฏตัวออกมาให้เจ้าเห็นเจ้าจะเริ่มเห็นว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับจากคนอื่นแต่มันมาจากการที่เจ้ายอมรับและรักตัวเองได้อย่างหมดหัวใจแม้ในยามที่ไม่มีใครเห็นยายมีเพื่อนรุ่นเดียวกับยายคนหนึ่งนะลูกแกเป็นคนกลัวความเหงามากแกต้องเปิดวิทยุเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้บ้านมีเสียงคนพูดจนวันที่แกป่วยหนักและต้องอยู่ในความเงียบแกทุรนทุรายมากลูกเอ๋ยแกบอกยายว่ามลินายายกลัวยายเหงาจนใจจะขาดยายเลยเข้าไปจับมือแกแล้วบอกว่าลองฟังเสียงลมหายใจดูสิพี่เสียงนั้นแหละคือเสียงของเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่อยู่กับพี่มาตลอดยายสอนให้แกค่อยๆเป็นมิตรกับความเงียบจนสุดท้ายแกจากไปพร้อมกับรอยยิ้มที่สงบนิ่งที่สุดเท่าที่ยายเคยเห็นมาลูกเอ๋ยชีวิตที่เหลือจงฝึกอยู่นิ่งๆให้เป็นบ้างนะลูกนะการอยู่นิ่งไม่ได้หมายถึงการขี้เกียจแต่หมายถึงการหยุดดิ้นรนทางใจลองนั่งมองต้นไม้นั่งมองนกนั่งมองท้องฟ้าโดยไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้อะไรจากการมองนั้นเมื่อเจ้าเป็นมิตรกับความเงียบได้เจ้าจะไม่กลัวการถูกลืมอีกต่อไปเพราะเจ้ามีสวรรค์ในใจที่เจ้าสร้างขึ้นมาเองแล้วความวิเวกจะกลายเป็นกำไรชีวิตที่ทำให้เจ้าเบาสบายอย่างที่สุดจงมองความเหงาให้เป็นโอกาสในการขัดเกลาจิตวิญญาณนะลูกนะเมื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเจ้าก็คุยกับดวงจิตตัวเองซะสิถามเขาว่าเจ้าเหนื่อยมานานแล้วนะวันนี้เรามาพักผ่อนด้วยกันเถอะเมื่อเจ้าและดวงจิตของเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันความเงียบจะกลายเป็นเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดในโลกและในความเงียบนั้นเองเจ้าจะเริ่มเห็นความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกคือเรื่องของตัวตนที่แท้จริงว่าแท้จริงแล้ว
เราเป็นใครกันแน่ หรือว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลย ซึ่งเรื่องของการสลายตัวตนเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์เนี่ยยายจะพาเจ้าไปสำรวจต่อในตอนหน้านะลูกว่าความว่างเปล่านั้นมันช่างมหัศจรรย์และเบาสบายกว่าความมีอยู่เพียงใด ปัญญาแห่งความไม่ยึดมั่นในตัวตนและการไหลลื่นไปตามกระแสธรรมชาติ ลองพิจารณาดูนะลูกตั้งแต่เจ้าเกิดมาเจ้าถูกประทับตราด้วยชื่อถูกบอกว่าเจ้าคือลูกคนนั้นตำแหน่งนี้เจ้าของสิ่งนี้เจ้าแบกคำว่าฉันไว้จนมันใหญ่โตคับฟ้าเมื่อใครมาว่าฉันเจ้าก็โกรธเมื่อใครมาชื่นชมฉันเจ้าก็หลงเมื่อสมบัติของฉันหายไปเจ้าก็ทุกข์เจียนตายลูกหลานเอ๋ยชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะมันคือเวลาของการค่อยๆแกะป้ายชื่อเหล่านั้นทิ้งไปนะลูกนะโบราณท่านสอนยายเรื่องอนัตตาหรือความไม่มีตัวตนไว้ลึกซึ้งนักท่านเปรียบชีวิตเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปไม่หยุดนิ่งเจ้าลองมองไปที่แม่น้ำสิลูกน้ำที่ไหลผ่านหน้าเจ้าไปเมื่อวินาทีก่อนกับน้ำที่อยู่ตรงหน้าเจ้าตอนนี้มันคือน้ำสายเดิมไหมในแง่หนึ่งมันคือแม่น้ำสายเดิมแต่ในอีกแง่หนึ่งมันคือน้ำชุดใหม่ที่ไหลมาแทนที่ตัวเจ้าก็เหมือนกันนะลูกนะร่างกายของเจ้าความคิดของเจ้าอารมณ์ของเจ้ามันเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะจิตเจ้าในตอนที่เป็นเด็กกับเจ้าในตอนนี้มีอะไรที่เหมือนเดิมบ้างล่ะถ้าเจ้าเข้าถึงความจริงข้อนี้ได้ใจเจ้าจะเริ่มไหลลื่นไปตามธรรมชาติเหมือนน้ำนะลูกนะน้ำไม่เคยกระแทกโขดหินให้เจ็บปวดแต่น้ำจะโอบล้อมและไหลผ่านไปอย่างนุ่มนวลชีวิตที่เหลือของเจ้าก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเมื่อความเจ็บไข้มาเยือนเจ้าก็แค่มองว่าอ๋อธรรมชาติเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของเขาเมื่อความสูญเสียมาถึงเจ้าก็แค่มองว่าอ๋อสิ่งที่ยืมมาถึงเวลาต้องคืนสู่กระแสเดิมเมื่อเจ้าไม่ยึดมั่นว่ามีตัวฉันที่ต้องทนทุกข์ความทุกข์นั้นมันก็ไม่มีที่เกาะนะลูกนะยายเคยเห็นคนเก่งๆหลายคนที่พอยิ่งแก่ตัวลงยิ่งยึดมั่นในความคิดตัวเองยิ่งอยากให้ทุกคนฟังฉันเพราะคิดว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อนผลคือคนรอบข้างอึดอัดและตัวเขาเองก็เร่าร้อนด้วยทิฐิแต่ยายอยากให้เจ้าลองเป็นคนตัวเล็กๆดูบ้างนะลูกลองทำตัวเหมือนใบไม้แห้งที่หลุดจากขั่วแล้วลอยไปตามลมพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้นอย่างสงบใจการไหลลื่นไปตามธรรมชาติโดยไม่ต้านทานคือศิลปะการใช้ชีวิตที่สูงสุดและเป็นทางลัดสู่ความเบาสบายที่แท้จริงเจ้าลองฝึกมองดูความโกรธของเจ้าเหมือนมองเมฆที่ลอยผ่านฟ้าดูสิลูกเมฆมาแล้วเมฆก็ไปท้องฟ้ายังคงกว้างใหญ่และว่างเปล่าเหมือนเดิมใจเจ้าก็เหมือนท้องฟ้านั่นแหละส่วนอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันก็แค่เมฆที่มาสร้างเงาชั่วคราวถ้าเจ้าไม่เอาตัวเข้าไปเป็นเมฆเจ้าก็ไม่ต้องกลัวพายุเลยสักนิดวิชาการสลายตัวตนนี้จะทำให้เจ้าจากโลกนี้ไปได้อย่างไร้ร่องรอยของความทรมานเพราะเจ้าไม่มีผู้ที่ต้องทนทุกข์เหลืออยู่แล้วการที่เจ้าจากโลกนี้ไปได้อย่างสง่างามคือการที่เจ้าสามารถยิ้มกับความว่างเปล่าได้นะลูกนะเจ้ารู้แล้วว่าเจ้าไม่ได้เสียอะไรไปเลยเพราะจริงๆแล้วเจ้าไม่เคยมีอะไรที่เป็นของเจ้ามาตั้งแต่แรกความรู้แจ้งตรงนี้แหละที่จะทำให้ดวงจิตของเจ้าสว่างจ้าดุจพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันและเมื่อเจ้าเริ่มสลายตัวตนได้แล้วเจ้าจะพบว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไขมันช่างหอมหวานและทรงพลังเพียงใดซึ่งเรื่องของความรักที่ไร้ข้อผูกมัดและการให้ที่บริบูรณ์ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าว่าทำไมการยิ่งให้ยิ่งได้รับความว่างที่อิ่มเอมใจความเมตตาที่ไร้พรมแดนและการให้โดยไม่หวังผลพอเราเริ่มเข้าใจว่าตัวฉันมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นสิ่งที่จะผุดขึ้นมาในใจเราโดยอัตโนมัติเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำก็คือความเมตตาที่ไร้พรมแดนนั่นเองลูกหลานเอ๋ยชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะหากเจ้าอยากจะเบาสบายจริงๆ
เจ้าต้องเรียนรู้วิธีการรักคนอื่นให้เป็นความรักในที่นี้ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยความคาดหวังหรือความรักที่เป็นการครอบครองนะลูกแต่มันคือความเมตตาที่อยากเห็นผู้อื่นเป็นสุขอยากให้เจ้าลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนาดูนะลูกต้นไม้ต้นนั้นให้ร่มเงาแก่ทุกคนที่เดินผ่านมาไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีคนเลวคนรอยหรือคนยากจนต้นไม้ไม่เคยเลือกปฏิบัติไม่เคยถามหาคำขอบคุณและไม่เคยเรียกร้องค่าเช่าที่ร่มเงานั่นแหละลูกคือหัวใจของการให้ที่บริบูรณ์ในวัยที่เจ้าเดินมาถึงช่วงท้ายของชีวิตสิ่งที่เจ้าควรจะสะสมไม่ใช่สิ่งของในโกดังแต่คือการสะสมกระแสแห่งความปรารถนาดีเจ้าลองฝึกแผ่เมตตาดูเสียลูกไม่ต้องรอให้ถึงเวลาสวดมนต์ก่อนนอนหรอกนะแค่เจ้าเห็นใครเดินผ่านหน้าบ้านเจ้าลองนึกในใจเบาๆว่าขอให้คนคนนี้มีความสุขนะขอให้เขาพ้นจากความทุกข์นะเพียงเท่านี้ใจของเจ้าก็พองโตแล้วลูกพลังงานแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี่แหละคือยาวิเศษที่จะช่วยสมานบาดแผลในใจของเจ้าที่เกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจในอดีตได้หมดสิ้นยายเคยรู้จักคุณตาคนหนึ่งนะลูกแกเป็นคนขี้เหนียวและขี้โมโหมากแกไม่เคยให้ใครและไม่เคยเมตตาใครเลยจนกระทั่งแกป่วยหนักยายไปเยี่ยมแกแล้วบอกว่าตาจ๋าลองแบ่งปันสิ่งที่ตาพอจะแบ่งได้ดูสิไม่ต้องเป็นเงินก็ได้แค่รอยยิ้มหรือคำอวยพรก็พอเชื่อไหมลูกว่าจากคนที่มีหน้าตาบึ้งตึงตาลยักษ์วัดแจ้งพอแกเริ่มฝึกให้เริ่มฝึกเมตตาหน้าตาแกกลับผ่องใสขึ้นอย่างประหลาดความเจ็บปวดที่แกเคยแบกไว้ก็ดูจะเบาบางลงเพราะใจแกไม่ได้จดจ่ออยู่แต่กับความทุกข์ของฉันอีกต่อไปแต่มันขยายออกไปหาความสุขของคนอื่นลูกเอ๋ยการให้โดยไม่หวังผลคือการทำลายคุกแห่งความตระหนี่ที่ขังใจเจ้ามานานแสนนานเมื่อเจ้าให้โดยไม่หวังคำขอบคุณเจ้าก็จะไม่มีวันผิดหวังเมื่อเจ้าเมตตาโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังเจ้าก็จะไม่มีศัตรูชีวิตที่เหลือของเจ้าจงทำตัวให้เป็นเหมือนฝนที่ตกลงมาสร้างความชุ่มฉ่ำให้แผ่นดินตกที่ไหนที่นั่นก็เขียวขจีโดยที่ฝนไม่เคยถามหาว่าใครจะเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นการฝึกใจให้กว้างดุจมหาสมุทรนี่แหละลูกที่จะทำให้เจ้าพร้อมสำหรับการลาจากที่งดงามเพราะมหาสมุทรนั้นรับได้ทุกอย่างทั้งน้ำสะอาดและน้ำเสียแต่ตัวมันเองก็ยังคงกว้างใหญ่และลึกซึ้งเกินกว่าที่พายุลูกไหนจะทำลายได้เมื่อเจ้ามีความเมตตาเป็นวิหารอยู่ในใจเจ้าจะไม่กลัวความโดดเดี่ยวอีกต่อไปเพราะความรักที่เจ้ามีต่อเพื่อนร่วมโลกจะโอบกอดเจ้าไว้ในทุกวินาทีแต่ลูกรู้ไหมนอกจากการเมตตาต่อคนอื่นแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการอนุญาตให้โลกเป็นไปในแบบที่มันเป็นซึ่งเรื่องของการเลิกจัดแจงโลกแล้วหันมาจัดใจตัวเองนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าว่าทำไมการวางมือจากการเป็นผู้กำกับชีวิตคนอื่นถึงได้ทำให้ใจเราเบาหวิวเหมือนนกที่สลัดขนก่อนจะบินขึ้นสู่ฟ้ากว้างล้างหูรอฟังยายนะลูกนะความลับบทนี้จะทำให้เจ้าเข้าถึงความสงบที่แท้จริงสักทีการเลิกจัดแจงโลกและศิลปะการวางมือจากภาระที่สมมุติลูกลองสังเกตดูนะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเจ้าพยายามจะจัดแจงอะไรบ้างเจ้าอยากให้ลูกหลานเป็นอย่างที่เจ้าคิดอยากให้สามีหรือภรรยาทำตามที่เจ้าบอกอยากให้การงานมันราบรื่นตามแผนที่เจ้าวางไว้หรือแม้แต่ความโกรธที่เจ้ามีต่อดินฟ้าอากาศที่มันไม่เป็นใจเจ้าแบกบทบาทผู้กำกับโลกมานานเกินไปแล้วนะลูกนะถึงเวลาที่เจ้าต้องเรียนรู้วิธีการวางมือและเกษียณตัวเองจากภาระที่โลกสมมุติขึ้นมาได้แล้วลูกโบราณท่านสอนยายไว้ว่า
ชีวิตเราเหมือนนั่งอยู่บนเกวียนที่กำลังเคลื่อนที่ไปตามทางของมัน เรามีหน้าที่เพียงแค่นั่งมองทิวทัศน์ข้างทาง ไม่ใช่พยายามจะไปเข็นเกวียนหรือไปบังคับบัวให้เดินตามใจเราตลอดเวลา ชีวิตที่เหลือของเจ้าน่ะลูก มันคือช่วงเวลาของการเป็นผู้ดู ไม่ใช่การเป็นผู้แสดงอีกต่อไป การวางมือในที่นี้ไม่ได้แปลว่าละทิ้งความรับผิดชอบนะลูกนะ แต่คือการวางความยึดมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ ยายเคยเห็นพ่อแม่หลายคนพอแก่ตัวลงกลับมีความทุกข์มากกว่าเดิม เพราะลูกหลานไม่ทำตามใจ ตัวเองก็นั่งกลุ้มนั่งบ่นนั่งด่าทอจนบ้านที่ควรจะร่มเย็นกลับร้อนรุ่มเหมือนไฟเผายายอยากจะบอกว่าลูกเอ้ยลูกหลานเขาก็มีกรรมของเขาก็มีเส้นทางชีวิตของเขาเจ้าดูแลเขามาจนถึงฝั่งแล้วหน้าที่ของเจ้าจบลงแล้วลูกที่เหลือคือการดูเขาเติบโตด้วยใจที่นิ่งและสงบเมื่อเจ้าเลิกจัดแจงชีวิตคนอื่นเจ้าจะพบว่าความสัมพันธ์มันกลับดีขึ้นอย่างน่าประหลาดเพราะเจ้าไม่ได้เป็นผู้คุมแต่เจ้าเป็นที่พักใจที่อบอุ่นวิชาชีวิตบทนี้ยายเรียกว่าการปล่อยวางอย่างมีปัญญาคือการเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีเหตุและมีปัจจัยของมันเองเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมมันก็เกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยหมดไปมันก็ดับไปเจ้าจะไปโวยวายกับความจริงของธรรมชาติทำไมล่ะลูกการเลิกจัดแจงโลกคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตเจ้าจะเริ่มยิ้มได้แม้ในวันที่ฝนตกหนักและหลังคารั่วเจ้าจะเริ่มหัวเราะได้แม้ในวันที่ลูกหลานทำผิดพลาดเพราะใจของเจ้าไม่ได้ไปผูกโยงอยู่กับผลลัพธ์เหล่านั้นแล้วเจ้าลองฝึกถามตัวเองในใจบ่อยๆนะลูกว่าเรื่องนี้มันเรื่องของเขาเรื่องของโลกหรือเรื่องของใจเราส่วนใหญ่ที่เจ้าทุกข์หนักหนาน่ะเพราะเจ้าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของใจเราทั้งนั้นเมื่อเจ้าแยกแยะได้เจ้าจะเห็นว่าภาระที่เจ้าแบกมาทั้งชีวิตจริงๆแล้วมันคือลมที่เจ้าทึกทักเอาเองว่าเป็นก้อนหินเมื่อเจ้าวางมือจากการจัดแจงโลกเจ้าจะรู้สึกว่าไหล่ของเจ้าที่เคยตึงมาหลาย10 ปีมันคลายออกอย่างกับปาฏิหาริย์ลูกหลานเอ้ยชีวิตที่สงบสุขและเบาสบายในวาระสุดท้ายคือชีวิตที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วในแบบที่มันเป็นไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครเขาจะว่ายังไงโลกมันจะหมุนไปทางไหนใจเราก็ยังคงสงบเป็นหนึ่งเดียวการวางมือจากการเป็นผู้กำกับนี่แหละลูกที่จะเตรียมความพร้อมให้เจ้าก้าวเข้าสู่ความว่างที่สมบูรณ์ที่สุดในวินาทีสุดท้ายของชีวิตแต่ลูกรู้ไหมเมื่อเราเลิกจัดแจงโลกภายนอกได้แล้วด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการจัดระเบียบพลังงานทิพย์ไทยในจิตใจเพื่อการเดินทางไกลครั้งสุดท้ายซึ่งเรื่องของการถอดรหัสลมหายใจสุดท้ายและการเชื่อมต่อกับประทีปอินไทยนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนเราเลยก็ว่าได้ล้างหูรอฟังยายนะลูกนะบทสรุปที่ยิ่งใหญ่รอเจ้าอยู่การเตรียมตัวออกเดินทางไกลและประทีปดวงสุดท้ายในดวงจิตจุดเริ่มต้นของการเตรียมตัวสำหรับการเดินทางไกลครั้งสุดท้ายที่ยายอยากจะขยี้ให้เจ้าฟังในตอนนี้ลูกหลานเอ๋ยเจ้าเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดเราต้องเตรียมกระเป๋าตรวจเช็คพาหนะและวางแผนเส้นทางอย่างดีแต่ทำไมกับการเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการลาจากโลกนี้ไปเรากลับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือพยายามเบือนหน้าหนีไม่ยอมเตรียมตัวยายจะบอกให้เอาบุญนะลูกคนที่จากไปอย่างสงบและเบาสบายที่สุดไม่ใช่คนที่รวยที่สุดแต่คือคนที่ซ้อมเดินทางอยู่ในใจเสมอ
วิชาสำคัญที่ยายอยากให้เจ้าฝึกในตอนนี้ คือการสร้างประทีปในใจของเจ้าเอง ลองนึกภาพดูนะลูก ในวินาทีที่ดวงตาเนื้อของเจ้าเริ่มฝ้าฟาง หูเริ่มไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกา และลมหายใจเริ่มแผ่วเบาลงเหมือนเทียนที่ใกล้จะดับ ในความมืดมิดนั้น เจ้าจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เงินทองในธนาคารหรือ ลูกหลานที่ร้องไห้อยู่ข้างเตียงหรือ เปล่าเลยลูก สิ่งเดียวที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้ดวงจิตของเจ้าไม่หลงทาง คือกระแสแห่งความสงบที่เจ้าฝึกฝนมานั่นเอง ในวันที่ลมหายใจสุดท้ายมาถึง สิ่งที่จะโอบอุ้มเจ้าไว้ไม่ใช่ร่างเนื้อที่ผุพัง แต่คือความสว่างไสวของดวงจิตที่ไร้ความกังวล การเตรียมตัวเดินทางในแบบของยาย คือการจัดการเรื่องความค้างคาให้หมดสิ้นไปลูกหลานเอ๋ย ลองถามตัวเองดูนะว่า ถ้าวินาทีนี้คือวินาทีสุดท้ายจริงๆ เจ้ายังมีอะไรที่อยากพูดแต่ไม่ได้พูดไหม ยังมีใครที่เจ้าอยากขอโทษแต่ทิฐิมันค้ำคออยู่ไหม หรือยังมีหนี้สินทางใจที่เจ้ายังไม่ได้ชำระ จงรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้ลูก อย่ารอให้ถึงวันที่ปากมันขยับไม่ได้แล้ว ใจมันดิ้นรนทุรนทุรายเพราะความเสียใจ การจากไปอย่างเบาสบาย เริ่มต้นจากการใช้ชีวิตให้จบในทุกวันลูกเอ๋ย เจ้าจงฝึกสังเกตลมหายใจของเจ้าให้ดี ลมหายใจนี่แหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะอยู่กับเจ้าจนวินาทีสุดท้าย ลองฝึกหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างปล่อยวาง เมื่อไหร่ที่เจ้าคุ้นเคยกับความเงียบสงบในภายใน แม้ในยามที่ร่างกายเจ็บปวดอย่างที่สุด เจ้าก็จะยังมีที่พักที่เย็นฉ่ำอยู่ในใจเสมอ ยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่า จงหัดตายก่อนตาย หมายถึงการฝึกวางความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆวัน เมื่อถึงวันจริง เจ้าจะรู้สึกเหมือนการย้ายบ้านจากหลังเก่าที่ผุพัง ไปสู่ทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่และสว่างไสวกว่าเดิม ลูกหลานของยายจ๊ะ ฟังยายเล่าเรื่องการเตรียมตัวเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว ยายอยากจะหยุดคุยกับพวกเจ้าเป็นการส่วนตัวสักนิด ยายเล่าเรื่องความเบาสบายและการปล่อยวางมาหลายตอน ยายเชื่อเหลือเกินว่า ในใจของพวกเจ้าตอนนี้ต้องมีความรู้สึกบางอย่างแวบขึ้นมาแน่ๆ บางคนอาจจะนึกถึงใครบางคนที่อยากจะขอโทษ บางคนอาจจะรู้สึกถึงน้ำหนักที่แบกไว้ในใจมานานและอยากจะวางลง ยายอยากให้พวกเจ้าช่วยกันเขียนบอกเล่า หรือแสดงความคิดเห็นทิ้งไว้หน่อยนะจ๊ะ ว่ามีเรื่องไหนในใจที่เจ้าอยากจะเคลียร์ให้จบก่อนที่จะถึงวันสุดท้าย หรือมีคำพูดไหนที่เจ้าอยากจะบอกคนข้างกายแต่ยังไม่กล้า ยายสัญญาว่าจะตามอ่านทุกข้อความด้วยตาของยายเองเลยนะจ๊ะ เพราะการที่เจ้าได้พิมพ์มันออกมา นั่นคือก้าวแรกของการสลัดทิ้งภาระที่หนักอึ้งในใจนะลูกนะ ใครมีเรื่องอยากระบายหรืออยากถามยายเพิ่มเติม พิมพ์มาบอกยายมะลิหน่อยนะ ยายรอฟังอยู่นะจ๊ะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะ ลูกหลานของยายทุกคน นั่งตัวตรงๆหายใจเข้าลึกๆแล้วมองดูท้องฟ้ากว้างใหญ่ข้างนอกนั่นสิ เรื่องราวของชีวิตที่เหลืออยู่18 ตอนที่ยายพร่ำบอกมาตลอด ถ้าเจ้าจะเก็บไปเพียงเรื่องเดียวยายขอให้เก็บความจริงข้อนี้ไว้ในใจว่า สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ไปไหน
แต่เราแค่กลับคืนสู่บ้านที่แท้จริง ลูกเอ๋ยลองพิจารณาร่างกายที่เจ้าหวงแหนนี้ดูอีกทีนะ วันหนึ่ง ดินที่ประกอบเป็นกระดูกและเนื้อหนังของเจ้าก็จะกลับไปซึมซับกับพื้นปฐพี น้ำในเลือดและหยาดเหงื่อก็จะไหลกลับไปรวมกับสายมหาสมุทร ลมหายใจที่เจ้าเข้าออกอยู่ตอนนี้ก็จะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของอากาศที่หมุนเวียนอยู่รอบโลก และความอบอุ่นในกายก็จะกลับไปเป็นพลังงานของแสงแดด เจ้าเห็นไหมลูก ไม่มีสิ่งใดหายไปเลย ทุกอย่างเพียงแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์และกลับคืนสู่ธาตุเดิมของมันเท่านั้น คนที่จากไปอย่างสงบและเบาสบายที่สุดคือคนที่เข้าใจเรื่องความว่างลูก หลานหลายคนกลัวความว่างเพราะคิดว่ามันคือความโดดเดี่ยวหรือความมืดดำแต่ในทางปัญญาที่ยายได้รับมาจากคนเฒ่าคนแก่ ความว่างคือความอิสระที่สุด เมื่อเจ้าไม่มีตัวตนให้ต้องแบก ไม่มีชื่อเสียงให้ต้องรักษา ไม่มีสมบัติให้ต้องห่วง เจ้าจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เจ้าคือใบไม้ที่ร่วงหล่น เจ้าคือหยดน้ำที่ระเหยกลายเป็นไอ เจ้าคือความเงียบสงัดกลางขุนเขา ความเบาสบายระดับนี้แหละลูก คือสวรรค์ที่แท้จริง การลาจากที่งดงามที่สุดไม่ใช่การทิ้งกองเงินกองทองไว้ให้โลกจดจำ แต่คือการทิ้งกลิ่นหอมของความสงบไว้ให้โลกสัมผัส บทสรุปของชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเจ้าทุกคนยายอยากฝากไว้เป็น3 ข้อสั้นๆนะลูกนะ จงอยู่ให้เหมือนน้ำไหลลื่นไปตามกระแสธรรมชาติไม่ต้านทานความจริงและโอบอุ้มทุกอย่างด้วยความเมตตาจงรักให้เหมือนแสงแดดให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนโดยไม่หวังผลตอบแทนและพร้อมจะรับขอบฟ้าไปเมื่อถึงเวลาจงวางให้เหมือนใบไม้เมื่อถึงฤดูกาลที่ต้องร่วงหล่นก็จงหลุดจากขั้วด้วยความเต็มใจเพื่อเปิดทางให้หน่ออ่อนได้เติบโตสืบไปลูกหลานเอ๋ยชีวิตที่ผ่านมาของเจ้านั้นไม่ว่ามันจะเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาหรือเสียงหัวเราะเพียงใดจงขอบคุณมันทุกวินาทีนะลูกนะเพราะทุกอย่างคือบทเรียนที่หล่อหลอมให้ดวงจิตของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเมื่อถึงนาทีสุดท้ายจริงๆยายอยากให้เจ้าหลับตาลงพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบอกกับโลกใบนี้เบาๆว่าขอบคุณนะที่ให้ฉันได้ยืมใช้บ้านหลังนี้ฉันส่งคืนด้วยความเต็มใจและฉันไม่ได้ติดค้างอะไรอีกแล้ววินาทีที่เจ้าวางทุกอย่างลงได้อย่างสมบูรณ์ดวงจิตของเจ้าจะลอยละล่องไปอย่างไม่มีแรงดึงดูดของความโลภความโกรธและความหลงเจ้าจะพบกับความสงบที่เย็นฉ่ำและกว้างใหญ่เกินกว่าจะพรรณนาได้นั่นแหละลูกคือบทจบของละครชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงกระทำได้นะยายมะลิขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนจบนี้จงมีดวงตาที่เห็นทางสว่างมีใจที่เบาสบายดุจขนนกและมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของธรรมชาติขอให้ชีวิตที่เหลือของพวกเจ้าเป็นกำไรชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและเมื่อถึงวันเดินทางไกลขอให้เจ้าไปอย่างสง่างามและเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีนะลูกนะ